สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะวันนี้ผมก็จะมารีวิวเบอร์และน้องหมาน้อยโยดาหมาชื่อโยดาน่ารักมากดูดิฉันยืดเฉยมามองเรียนเหรอไม่เรียนนะมามองโอ้ดูมองอะไรไม่มีอะไรมองมั่วเลยจ๋อมองมั่วเลยเนาะเราเนี่ยดูกล้องหน่อยครับดูกล้องหน่อยแง่แง่วันนี้ก็จะมาเล่นกับน้องเขานะเล่นกับน้องเขามานานแล้วดูตรงนู้นมีแม่ด้วยมอจะไม่เห็นนะครับนะตรงนู้นน่ะปากสิก็ได้มองน่ารักมากซูมเลยชูมผมว่าจะชอบซูมนะพ่อกับแม่ก็ไม่อยู่นะไปเยี่ยมน้องก็เลยต้องอยู่ฟอร์วันกับโยดาดูน้องชอบให้กระพุ้งชอบให้กระพุ้งมากเลยเหรอชอบให้กระพุ้งชอบไหนชอบว้าวไม่เอานอนนะชอบกระพุ้งไม่เอาแน่นอนไม่เอาแน่นอนเอาขามานี่เงี้ยวน่ารักจริงๆหมาแบบนี้ผมชอบเรียกมันว่าโยดาหมาเงินเนยไหวหมาเงินเนยหมาเงินเนยหมาเงินเนยอุ้มหน่อยหมาเงินเนยหมาเงินเนยหนูเป็นหมาโง่ใช่ไหมหันมาโยดาหันมานะหนูคือหมาโง่ใช่ไหมหนูเป็นหมาโง่แป๊บหนึ่งครับเอาละกลับมาละตอนนี้หมาโง่น้อยชื่อโยดาหนูชื่อโยดาดูอยากเล่นเชือกใหญ่เลยเล่นเชือกใหญ่รักไหมโอ้ไม่เอาไม่เลียงับมือแล้วมันงับมือผมแล้วหมาโง่น้อยไม่เอาไม่งับมืองับมือแล้วมันงับแล้วมันงับมือฮะเนี่ยมันงับมือผมใหญ่เลยไม่เอาไม่งับนะไม่จุนรูยนี่คือวิธีรักษาสัตว์แบบธรรมชาติครับงับแล้วไม่เอาไม่งับนะไม่เอาไม่งับวันนี้หนูจะไม่งับไม่งับนะครับเอามานี่เลยเชือกงอกว้าวช่วยหนูด้วยเอาล่ะวันนี้ก็จบไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายเจอกันในพาร์ทหน้า